เดี๋ยวหนูให้เปิดให้ดูนะ อันนี้เรืองแสงของน้องที่น้องเก็บไว้อ่ะปิดไฟเลย มันจะขึ้นว่ายังไม่ได้ตากแดดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะมืดนิดนึงปอไปปิดไฟตรงนี้ให้หน่อยดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะปิดเลยเห็นไหมสวยไหมมันจะมีเรืองแสงส้มเรืองแสงเขียวนะอันนี้เขียวนะแต่จริงๆในกล้องมันไม่เขียวอะแต่จริงๆอันนี้เขียวฟ้าส้มเขียวฟ้าเห็นไหม